วัสดีครับสวัสดีแม่เอฟซีทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับวันนี้รู้สึกว่าเราจะเจอปัญหาใหญ่แล้วพี่น้องนะครับเนี่ยครับพี่น้องดูนะครับผมตามสภาพเลยตอนนี้ฝนตกอย่างหนักตอนนี้บ้านผมน้ำท่วมครับฝนตกมาแค่1 ชั่วโมงมะละกอล้มเลยนะครับพายุเข้าแรงมากตอนนี้เปียกไปหมดเลยครับอย่างที่ท่านเห็นเลยน้ำท่วมหมดทั้งที่ช้างอยู่และควานอยู่ดูไม่เป็นเลยครับดูเสื้อของผมสิพี่น้องโอ้ยนี่ครับต้องรู้ยังไงพี่น้องน้ำท่วมหมดเลยครับเนี่ยครับไปกับน้ำกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยจบแล้วแหละพี่น้องครับเย่เลยครับขออนุญาตเดินเก็บของก่อนเสื้อท่วมหมดเลยครับทั้งบ้านเลยนะครับท่วมหมดเลยนะครับโน่นครับดูบ้านใบบุญเราจะเอายังไงดีพี่น้องงานก็ตกฝนก็ท่วมพายุเข้าหนักที่สุดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะครับวันนี้หนักที่สุดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลยนะครับบ้านผมไม่เคยน้ำท่วมครับนี่ท่วมหมดแล้วครับนะครับโบโบต้องหนีแล้วโบต้องลุยน้ำแบบนี้ครับนะครับนี่ฝนตกแล้วนะครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับตกจนไม่มีที่จะยืนเลยนะครับทั้งฝนมาเร็วมากนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับแค่1 ชั่วโมงนะครับน้ำท่วมโบนี่นะครับผมแม่เหมยก็ขุดหลุมเล่นขี้โคลนพาไปบุญเล่นโคลนเลยโปะโคลนเลยได้โอกาสนะครับแยกกันไปหมดเลยนะครับดูสภาพณตอนนี้นะครับเนี่ยครับแม่หญิงกาลเกตของเราน้ำท่วมแบบนี้เลยนะพี่น้องระบายไม่ทันนะครับแล้วก็มาเร็วมากมาแรงด้วยมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับตั้งตัวไม่ทันนะครับพอประมาณที่ท่านเห็นเลยครับเนี่ยครับน้องมีที่ยืนอยู่แค่นี้นะครับผมเพราะว่าฝนมาเร็วมากนะครับที่ยืนได้แค่นี้นะครับไม่ท่วมเพราะตรงที่ยืนตรงนั้นท่วมหมดเลยนะครับซึ่งเราประสบปัญหาอุทกภัยอย่างร้ายแรงนะครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มาอยู่ที่สวนจางวังทองวันนี้เป็นวันแรกที่คือพายุเข้าแรงมากนะครับทำให้น้องช้างของเราครับอยู่ข้ามทางฝนแล้วก็น้ำท่วมเราหนีไม่ทันนะครับหนีออกไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าจะไปหลบตรงไหนเพราะว่ามาเร็วมากๆนี่ครับดูบริเวณที่ช้างอยู่นะครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่ามันหลบไม่ทันจริงๆครับพี่น้องนะครับลูกกาลเกตเนาะน่าสงสารนะลูกเดี๋ยวได้ไปอยู่บ้านนะลูกสู้ๆหน่อยลูกกาลเกตครับผมนะครับช้างก็ท้องเลยครับเชือกนี้นะครับใบชื่อกาลเกตนะครับดูครับน้ำนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับท่วมอ้อมเลยนะครับคือมันเอาอะไรไม่ทันเราพี่น้องข้ามมาลักษณะเร็วแบบนี้นะครับมาลักษณะแรงแบบนี้นะครับช้างแทบจะไม่มีที่จะนอนเลยนะครับเร็วมากตั้งหลักไม่ทันเลยนะครับใบบุญก็ไม่รู้สิรู้สาอะไรหรอกว่าน้ำท่วมบ้านตัวเองนะครับไม่รู้เรื่องอะไรหรอกรู้แต่จะเล่นอย่างเดียวดูข่าวครับต้องมานั่งอยู่บนสันดอนแบบนี้ครับผมก็ไม่รู้ทำไงพี่น้องนะครับลูกเมียก็หลบอยู่ในบ้านเพราะว่าลมมาแรงมากนะครับดูความน้ำไหลแบบนี้เลยพี่น้องนะครับน้ำยังไหลอยู่นะครับนี่ครับดูใบบุญกับแม่เหมยเนี่ยเป็นแมวเลยนะครับทาแป้งโดยบุญสิคือจังหวะที่มันมาเนี่ยมันเอาอะไรไม่ทันพี่น้องแล้วมันแรงมากนะครับแรงมากนะครับนี่นะครับ
การที่ฝนตกแบบไม่ได้ตั้งหลักเลยนะครับผมแล้วก็หยิบจับอะไรไม่ทันเลยนะครับโหมกระหน่ำมาอย่างแรงนะครับสภาพช้างตัวนี้ใบบุญเนี่ยตัวเป็นชุบแป้งทอดนะครับใบบุญนี่เป็นชุบแป้งทอดไปเลยนะครับประมาณนี้ไปเลยเชะไม่มีที่นอนแน่นอนคืนนี้ใบบุญนะครับผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับด้วยบ้านหลังเล็กด้วยแล้วก็ฝนตกแรงด้วยพายุเข้านะครับก็โปะโคลนเต็มที่เลยระหว่างแม่กับลูกดูครับหน้าเจลเววมองไม่เป็นเลยบุญเองเล่นหนักซะเหลือเกินนะครับนี่ครับสวัสดีจ้าแม่บ้านหนูน้ำท่วมจ้าแม่จ๋าบ้านหนูน้ำท่วมบ้านหนูกับแม่เหมยน้ำท่วมจ้าหนูไม่มีที่อยู่แล้วบ้านหนูน้ำท่วมจ้าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยน้ำท่วมหมดเลยดูสิแม่ดูสิน้ำท่วมหมดเลยครับดูครับอันนี้ถ่ายจากภาพความเป็นจริงเลยครับผมครับณตอนนี้ที่แบบตกยังไงไม่รู้แรงมากนะครับผมชั่วโมงเดียวนะครับพี่น้องขนาดนี้นะครับชั่วโมงเดียวท่วมได้ขนาดนี้เลยครับรอการระบายน้ำออกก่อนนะครับแยกกันไปหมดเลยพี่น้องนะครับนี่ครับบ้านช้างของเรานะครับบ้านผมก็ท่วมหมดเลยพี่น้องฝนระบายไม่ทันน้ำไหลไม่ทันนี่ครับตามที่ท่านเห็นเลยช้างของเราก็อยู่ข้ามทางสายฝนบ้านเราก็น้ำท่วมนะครับก็ต้องสู้ต่อไปครับพี่น้องน้ำข้างบนไหลเข้ามานะครับท่วมหมดเลยนะครับโบเป็นไงโบกับขาวรีภัยเลยใบบุญกับแม่เหมยมองจำไม่ได้เลยนะครับเล่นหนักซะเหลือเกินเนี่ยครับแม่ลงมาช่วยเก็บของเลยน้ำท่วมหมดแล้วไปดูที่ช้างอยู่ใส่บูทไปช่วยกวาดหน่อยสวัสดีครับลูกโอ้ยนี่ครับเดินลุยน้ำครับพี่น้องครับปวดหัวเลยผมพี่น้องดูมันทุกอย่างมันจะแย่ไปหมดเลยพี่น้องช่วงนี้พายุก็ดันมาเข้าวันนี้มะละกอที่ปลูกไว้ล้มเลยครับเนี่ยครับจะไปไหวหรือเปล่าพี่น้องแบบนี้นะครับพายุนะครับเข้าน้ำท่วมดูครับใบบุญเข้าไปขุดหลุมลี้ภัยแล้วใบบุญเข้าไปขุดหลุมลี้ภัยแล้วนี่ครับใบบุญก็หาที่หลบนูนบอกหนูขออนุญาตหาที่หลบหน่อยนะหนูขออนุญาตเข้าไปอยู่ในหลุมก่อนพ่อหนูขออนุญาตเข้าไปอยู่ในหลุมของหนูขุดไว้ก่อนหนูขออนุญาตก่อนนะพ่อนะมันน่ากลัวจริงหนูต้องหลบก่อนในงานนี้หนูขอหลบหลุมก่อนหนูขอลงไปอยู่ในหลุมก่อนเป็นอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่มาอยู่สวนช้างบางทองวันนี้เป็นวันแรกที่ตกหนักมากไม่เคยท่วมขนาดนี้นะครับผมนะครับบรรยากาศโดยรอบน้ำท่วมพี่น้องพายุเข้าน้ำท่วมหมดแล้วบ้านท่วมบ้านก็น้ำท่วมอะไรมันจะแย่ไปหมดทุกอย่างนะนี่พี่น้องไก่นี่ออกจากบ้านไม่ได้เลยน้ำท่วม
โอ้ยพี่น้องน้ำท่วมแล้วอะไรโบอย่ามาลูกโบอย่ามาบุญดูโบมันต้องมาน้ำท่วมลูกโบก็ลุยน้ำมาเนี่ยโบน้ำท่วมจะมาทำไมเอ็งจะมาทำไมน้ำท่วมโอ้ยเนาะไปเล่นอะไรไม่รู้นะครับสู้ต่อไปครับชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพี่น้องเอ้ยไอ้บุญอย่าเล่นน้ำฝนนะลูกน้ำท่วมลูกบุญบ้านหนูน้ำท่วมโบก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราแน่ก็ขอบคุณไปยัง FC ชาวไทยและชาวต่างชาติที่เป็นห่วงเป็นใยเราครับวันนี้ก็ถ่ายทอดให้ชมนะครับการเบื้องต้นว่าบ้านของเราน้ำท่วมนะครับผมครั้งแรกในชีวิตที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ครั้งแรกที่เจออุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมปวดหัวเลยพี่น้องตกแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมแต่น้ำโอ้โหพายุลมก็ลมครับวันนี้ก็ถ่ายทอดให้ชมเพียงแค่นี้นะครับผมนะครับดูใบบุญครับใบบุญอยู่นู่นดูครับใบบุญโอ้ยช่วยหนูด้วยจ้าบ้านหนูน้ำท่วมโอ้ยน่าสงสารหนูน้อยยังน้ำท่วมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่การติดตามรับชมบ้านของเราอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมนะครับผมนายบุญครับใบบุญบอกโอ้ช่วยหนูด้วยจ้าพ่อน้ำท่วมจ้าช่วยด้วยจ้าน้ำท่วมจ้าโอ้ยทั้งช้างทั้งสุนัขทั้งคนครับทั้งไก่คืนนี้จะนอนกันยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับผมพบกันคลิปต่อไปจ้า